ไปบ้านใครเอาเลยเสือเกลือบ้านปลาแพรวนึกออกไหมที่เขาโปกพอเลยบ้านใหญ่เนี่ยที่สร้างใช่ไหมถึงบ้านปลาแมวใช่ไหมถึงกันที่ว่าเขาปลูกต้นไม้อันถึงกันล้างนั้นเลยตีเธอปลูกโตปลูกหน้าลูกอะไรแบบนั้นเกลืออะไรเกลือพงมันนี่ไหมล่ะนี่เกลือพงมันนั้นหมัดสู้ๆนะหมดแล้ว1 อันป่ะแกงคั่วดอกตื่นรู้ไม่หลกจังนะ
ดาแต่ก็เสือเนาะเสือนุ่มไม่หลกหลักจังไอ้ยาหลกกินแกงคั่วแกงคั่วแกงคั่ว